ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Crazy Game Channel นะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการอัปเดตเทียร์ลิสต์ตัวละครใหม่กันนะครับก็เนื่องจากผมเนี่ยมีการอัปเดตระดับเทียร์ขึ้นมาอีก1เทียร์ครับซึ่งอยู่เหนือเทียร์เมตาเนาะซึ่งก็คือเทียร์ SS หรือชื่อมันคือเทียร์ก็อดหรือเทียร์ระดับพระเจ้าโดยผมคิดว่าตอนนี้มันมีบางตัวละครเนี่ยที่แบบมันเกินกว่าคำว่าเมตาไปแล้วก็คือแบบมันเป็นตัวละครที่แบบแบกทีมมากๆอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเพิ่มเทียร์อันนี้มาเนาะก็เดี๋ยวมาทบทวนกันเนาะว่าแต่ละเทียร์เนี่ยมันมีความสามารถที่แตกต่างกันอย่างไรนะครับเรามาเริ่มที่เทียร์ล่างสุดก่อนแล้วกันเนาะก็คือเทียร์ดีเนี่ยหรือเวสเทียร์เนี่ยก็ตามชื่อเทียร์เลยก็คือเป็นเทียร์ที่แบบพวกตัวละครไม่คุ้มค่ากับการลงทุนอ่ะใช้งานยากมีตัวเลือกตัวละครอื่นที่ดีกว่าอีกหลายตัวเลยเทียร์ซีนิชเทียร์ก็คือเป็นพวกตัวละครที่เก่งเฉพาะทางหรือสถานการณ์บางสถานการณ์เช่นเอาไว้ใช้ตีบอสเอาไว้บูทดาเมจอะไรพวกนี้นะต่อไปเทียร์ B Variable เป็นตัวละครที่ยังสามารถใช้งานได้นะในบางสถานการณ์เนาะอย่างเช่นพวกมูซันเนาะที่เอาไว้ยืนแทงข้างหน้า 5v5 หรือโอบานายเนี่ยที่เอาไว้ 1-1 สะท้อนดาเมจใส่นะพวกนี้ต่อไปเป็นเทียร์สตองเทียร์ A นะผมว่าตั้งแต่เทียร์ A ขึ้นไปเนี่ยเป็นเทียร์ที่น่าเอามาใช้งานได้ดีพอสมควรอยู่เทียร์ A เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็ใช้งานได้ดีในระดับสูงเลยอาจจะโดดเด่นมากๆด้วยในบางสถานการณ์หรือแบบเจอทีมบางทีมที่แบบมันชนะทางจริงๆนะต่อไปเป็นเทียร์ S หรือเทียร์เมตาก็แน่นอนว่าอันนี้เป็นเทียร์ที่แบบยอดนิยมของคนทั่วๆไปเลยแล้วก็ตัวละครที่อยู่ในเทียร์เหล่านี้ก็เก่งมากๆแบบเก่งสุดๆอยู่แล้วนะแล้วก็เทียร์ที่ผมเพิ่มเข้ามาใหม่เนาะก็คือ God Tier ก็คือเป็น SS เทียร์นี้เนี่ยผมให้นิยามมันก็คือเป็นตัวละครที่แบบเก่งครบเครื่องรอบด้านมากๆในหน้าที่ของตัวมันเองเนาะแล้วก็มีข้อเสียน้อยมากๆนะหรือแบบบางตัวอาจจะไม่มีข้อเสียเลยแล้วก็ยังเป็นตัวละครที่แบบถึงแม้ว่าจะเหลือแค่มันคนเดียวในทีมนะแบบตัวทีมที่เหลือเราแบบตายกันหมดเลยอะแล้วเหลือมันคนเดียวมันยังสามารถมีโอกาสที่จะแบกที่จะแบบพลิกกลับมาชนะได้ด้วยนะอันนี้คือ TSS หรือเทียร์พระเจ้าเนาะก็มาอัปเดตกันก่อนจะมีตัวละครบางตัวที่ถูกลดระดับและตัวละครบางตัวที่ถูกเพิ่มระดับผมจะขอเอาตัวแรกเลยก็คือตัวของโยริจิร่างใหม่เนาะก็คือโยริจิเวอร์ชัน2เนี่ยเพราะว่ายูอาร์มีโยริ2ตัวนะก็คือตัวนี้กับตัวนี้ผมเลยเรียกว่าเวอร์ชัน2เพราะว่ามันมาทีหลังเป็นตัวใหม่นั่นแหละโยริจิเวอร์ชัน2ตัวนี้เนี่ยผมขอลดเทียร์ลงมานะครับให้เหลือแค่เทียร์หลังเรนโกคุเนาะก็คือเทียร์ A Strong ผมขอลดระดับลงมาเพราะว่าโยริจิเนี่ยปกติเลยเนี่ยแบบคุณแบบมีโยริจิ5ดาวเหลือง1ดาวลุ้งอะไรพวกนี้ความสามารถมันจะอยู่ประมาณระดับ A นะครับผมก็เป็นตัวที่ไม่ได้เก่งมากอะไรขนาดนั้นเนาะแบบเทนเงินกับพวกนี้อาจจะเก่งกว่าโยริจิด้วยซ้ำนะแล้วก็สำหรับคานาโอะนะครับผมขอปรับเธอให้อยู่ในระดับเทียร์ก็อดเลยครับเป็นเทียร์ SS ครับก็จากผลงานนะครับจากเกมเวอร์ชันอื่นเนี่ยที่มีผู้เล่นหลายๆคนลองทดสอบลองเล่นแล้วก็ผมเนี่ยก็ลองไปดูไปวิเคราะห์ดูเนี่ยก็พบว่าคานาโอะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับแล้วก็สามารถแบกทีมได้แบบอย่างไม่น่าเชื่อเลยแม้ว่าจะเหลือแค่ตัวเธอคนเดียวก็ยังมีโอกาสที่จะสามารถพลิกมาชนะได้ด้วยนะครับข้อเสียอย่างเดียวของเธอเลยก็คือว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยดาเมจของเธอทำได้น้อยนอกจากนั้นเนี่ยเธอก็แทบจะไม่มีข้อเสียนะก็อาจจะมีข้อเสียเรื่องต้านทานซีได้เพียงแค่ไม่กี่เทิร์นเนาะแล้วก็มีเงื่อนไขในการทำต้านทานใหม่ก็คือต้องมีเพื่อนร่วมทีมในทีมเราเนี่ยตายอย่างน้อย1ตัวถึงจะได้รับบัฟต้านซีอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีตัวละครอีกตัวหนึ่งเนาะซึ่งก็คือตัวเดิมแหละมันก็คือโยริจินั่นเองเห็นไหมอันเนี้ยก็คือตัวเดียวกันแต่ว่าโยริจิอันนี้เนี่ยเป็นโยริจิที่แบบคุณอัพอาวุธหรือ X Skill ถึงเลเวล40แล้วผมขอจัดให้โยริจิที่อยู่ในสถานะเลเวล40อาวุธเนี่ยอยู่ในระดับเทียร์ก็อดเช่นเดียวกับคานาโอะครับแล้วก็อาจจะเก่งกว่าคานาโอะนิดหน่อยครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ครบเครื่องที่สุดแหละโยริจิเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมตอนนี้ละถ้าไม่นับคานาโอะสามารถแบกทีมได้แบบอย่างเหลือเชื่อครับคือแบบโยริจิเนี่ยถึงแม้ว่าทีมของคุณจะเหลือโยริจิคนเดียวนะเวลาสู้โยริจิสามารถพลิกไฟต์กลับมาชนะได้อย่างแบบบ่อยมากเลยจากที่ผมลองทดสอบเล่นดูเนาะโอเคก็เทียร์ลิสต์
ในครั้งนี้นะครับก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้แหละครับผมเพื่อนๆสามารถแคปรูปภาพเอาไว้ใช้ไปประกอบการตัดสินใจการจัดทีมหรือแบบอะไรก็ได้อาจจะเอาไปแชร์ให้เพื่อนหรืออาจจะเก็บไว้ดูเองหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย